วันนี้ผมจะมาแนะนำ Power Amp Mono Block นะครับ Power Amp Mono Block คือเวลาเราพูดถึงเครื่องเสียงไฮไฟเนี่ยถ้าพูดถึง Mono Block เนี่ยเรามักจะนึกถึงอะไรที่มันพิเศษมากๆ High End มากๆราคาจับต้องได้ยากๆเลยเพราะว่าเครื่องที่เป็น Mono Block เนี่ยมันมักจะมาในราคาสูงๆอย่างน้อยต้องมีหลักหลายๆหมื่นหลักเป็นแสนนะครับแต่ Mono Block ที่ Mono Block Amp Mono Block ที่วันนี้ผมจะมาแนะนำเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทFoxy Audio V3 Mono นะครับจริงๆตัวเนี้ยเขาออกมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะเดี๋ยวขอเกริ่นนำคร่าวๆผมเล่น Foxy Audio จนแบบว่าผมน่าจะรู้จัก Foxy แทบทุกรุ่นของเขาแล้วนะครับ Foxy Audio เนี่ยสร้างชื่อมาก่อนจากแอมตัวเล็กๆ V3 แอม V3 ตัวเท่าฝ่ามือนะตัว V3 เนี่ยใช้ชิปตัวจุดเด่นของเขานะคือ1เลยราคาถูกราคาประหยัดมากๆเป็นแอมที่มีกำลังขับแบบระดับแบบ100 วัตต์หรืออะไรเงี้ยนะครับในราคาแบบ 2,000-3,000 บาทใช้ชิปแอมTI TPA 3255ก็คือเป็นชิปแอมคลาสดีที่พื้นฐานค่อนข้างดีหลายๆแบรนด์นิยมเอาไปใช้ชิปของยี่ห้อ Texas Instrument นะครับหรือว่า TI เนี่ย TPA 325เนี่ยยอดนิยมมากไปอยู่ในเครื่องเสียงของวิมหลายๆรุ่นด้วยนะครับจาก V3 นะครับนะจาก V3 รุ่นแรกเลย V3 Stereo เนี่ยนะครับรุ่นต่อมาเนี่ย Foxy ก็อัปเกรดไปเป็น ZA3 นะครับ ZA3 เนี่ยเปลี่ยนบอดี้เลยหน้าตาเปลี่ยนไปเลยแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันต่างๆเข้ามาเช่นฟังก์ชันให้ Bridge Mono ได้Input มีให้เลือกไอตัว V3 เนี่ย Input มีแค่ RCA Input แต่ ZA3 เนี่ยนะครับมีทั้ง RCA Input แล้วก็มีทั้ง Balance XLR Input เห็นไหมเพิ่มตัวเลือกมาละมี Balance Input แล้วก็มีทริกเกอร์มีช่องทริกเกอร์สัญญาณทริกเกอร์เปิดปิดพร้อมกับซอสเปิดปิดพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆนะมีช่องทริกเกอร์ผมมีตกหล่นอะไรไปไหมไม่มีละก็คือ Bridge Mono ได้ ZA3 เนี่ย1คือหน้าตาสวยงามเลยนะครับคือบอดี้เนี่ยเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นระบายความร้อนดีขึ้น Bridge Mono ได้จะใช้แบบเป็น Stereo ก็ได้ Bridge Mono ก็ได้แล้วก็มี Input เพิ่มมี Input XLR เพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังมี Volume Control Volume ข้างหน้าก็ยังมีเขาไม่เรียก Volume Control เขาเรียก Attenuator อยู่ดีแต่เหมือนที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วหลายๆครั้งว่า Power Amp เนี่ยไม่ควรจะมี Attenuator นะหรือว่าตัวลดทอนสัญญาณมาขวางอยู่ข้างหน้าเพราะมันไม่ได้ช่วยทำหน้าที่เป็น Preamp มันเป็นทำหน้าที่แค่ว่ามาช่วยหน่วงเสียงเอาไว้ซึ่งPower Amp ที่ดีไม่ควรจะออกแบบมาแบบนี้มันไม่จำเป็นเพราะยังไงคุณก็ต้องไปใช้ Preamp หรืออะไรอยู่ดีนะหรือว่า Control Amp อะไรเงี้ยนะ Foxy Audio เนี่ยคือเข้าใจว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่บ่นเรื่องนี้ว่าคือ ZA3 มาถูกทางนะมีบิดโมโนได้อะไรได้แต่ก็ยังใส่ไอ้วอลลุ่มไอ้ attenuator มาข้างหน้าไอ้ปุ่มหมุนข้างหน้าเนี่ยซึ่งมันไม่ควรจะมีเพราะเวลาใช้งานผมก็เร่งสุดอยู่ดีนะแล้วก็ไปใช้ preamp อะไรเงี้ยคือผมคงไม่ใช่ผมคนเดียวที่บ่นนะครับ Foxy ก็รับข้อมูลไปก็ขยับออกมาเป็นตัวนี้ Foxy V3 Mono ตัวนี้คือเป็น Power Amp รุ่นล่าสุดของทาง Foxy เลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวเรือธงของเขาแล้วนะเรือธงแล้วนะเป็นตัวดีที่สุดของ Foxy Audio แล้ว V3 Mono เนี่ยพูดง่ายเอาฟีดแบ็กต่างๆเนี่ยไปพัฒนาอะไรที่ควรมีอะไรที่ไม่ควรมีนะครับตัวนี้เนี่ยก็เลยพัฒนามาให้เป็นโมโนคือบลิดมาเลยจากโรงงานไม่ต้องมาให้เลือกบลิดโมโนเพื่อเอากำลังนะครับพูดง่ายว่าเวลาคุณซื้อมาใช้เนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเพราะชื่อรุ่นมันก็บอกแล้ว V3 Mono เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อถ้าคุณเอาไปใช้ในระบบเสียงสเตอริโอคุณต้องซื้อ2ตัวนะถ้าคุณไปซื้อเป็นในระบบโฮมเธียเตอร์ก็แล้วแต่ channel ที่คุณต้องมีคือ1กล่องอันเนี้ยคือมีแค่1 channel เท่านั้นนะครับและตัวนี้เนี่ยในอัปเกรดไปแล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ควรมีออกไปก็คือไม่ต้องมี volume control ไม่มี attenuator ข้างหน้าไอ้ปุ่มหมุนข้างหน้าเอาออกไปเลยไม่จำเป็นเพราะให้มันใช้งานเป็น power amp จริงๆนะไม่ต้องมี attenuator มา2คือไม่ต้องมาบิดมาเลยจากโรงงานเป็นบิดโมโนมาเลยเพราะฉะนั้นกำลังเนี่ยมันจะได้เรื่องพละกำลังแล้วก็การแยก channel เป็นโมโนบล็อกแยกซ้ายแยกขวาอิสระมันได้เรื่องของ channel separation คือการแยกช่องสัญญาณซ้ายขวาเนี่ยมันจะดีโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเพราะมันไม่ต้องเอา2ช่องสัญญาณไม่ต้องเอาซ้ายขวาไปรวมอยู่ในแท่นเดียว
นะมันจะได้เรื่องนี้โดยอัตโนมัติของมันคือมันแยกซ้ายแยกขวาโดยกำเนิดของมันเลย 1. เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเอา attenuator ไปได้กำลังเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เรื่องการแยกช่องสัญญาณซ้ายขวาที่ดีขึ้นโดยธรรมชาติของเขานะครับภาคจ่ายไฟก็ไม่ต้องแชร์กันนะของใครของมันไปเลยแยกอิสระเลยนี่คือคอนเซปต์ของเครื่องไฮเอ็นด์ราคาล่ะขยับเพิ่มขึ้นไปหรือเปล่าไม่ราคาขยับเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับหมายความว่าคุณต้องซื้อ2ตัวจากเดิมเนี่ย ZA3 ประมาณ 5-6,000 บาทถ้าคุณใช้เป็นสเตอริโอคุณก็จ่ายแค่นั้นแล้วก็จบนะแต่ตัวนี้อย่างน้อยคุณต้องจ่ายประมาณ 10,000 บาทคุณถึงจะได้2 Channel Stereo นะครับนะแต่คุณจะได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาคือมันปรับเกณฑ์ได้ตัวนี้อีก1ฟังก์ชันที่ไม่เคยมีในแอมรุ่นอื่นของ Force คือมันปรับเกณฑ์ขยายได้ปรับ2ค่าเพื่อให้มันสามารถแมทชิ่งกับ Preamp หรือว่าControl Amp ต้นทางได้เวลาในการที่คุณจะเอาไปใช้งานคุณอาจจะมี Preamp ของอะไรก็ได้หรือว่าในเคสที่ว่าคุณมี Integrate Amp แบบ20 วัตต์30 วัตต์ตัวเล็กอยู่แล้วมันมีช่อง Pre-out คุณสามารถแยกช่อง Pre-out Main In ของ Integrate Amp ได้คุณก็เอา Pre-out ของมันเนี่ยมาเข้าที่ตัว V3 Mono เพื่อเพิ่มกำลังขับให้ระบบก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่คือรูปแบบในการใช้งานไอ้ Force V3 Mono ตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าคุณมี DAC ที่มันมีภาค Pre-out นะครับอย่าง K11 R2R เนี่ยมันมีoutput RCA ที่มันสามารถเป็นแบบปรับวอลลุ่มได้อะไรเงี้ยคุณก็เอามาเข้าที่ตัวนี้ได้โดยตรงก็สามารถทำได้เหมือนกันทางช่อง input ที่เป็น RCA ตัวนี้ก็ยังคงมี input ที่เป็น RCA แล้วก็เป็น XLR เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ Force เนี่ยพยายามจะตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดก็พูดง่ายว่าพวกนายว่าอะไรมาฉันทำตามประมาณเนี้ยไม่ชอบตรงนั้นเอาออกชอบตรงนี้เดี๋ยวใส่เข้ามามันก็เลยเกิดมาเป็น V3 Mono ตัวนี้นี่แหละนะครับถามว่าคอนเซปต์ไฮเอ็นด์แบบนี้นะครับแล้วขายราคาแค่ 5,000 บาทเนี่ยถ้าไม่ใช่แบรนด์จีนนะทำยากบอกให้เลยทำยากเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพื้นฐานทางเทคนิคนะครับของไอ้ Force V3 Mono เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงนะครับไปดูคร่าวๆอะไรที่เรารู้มีจุดหนึ่งเมื่อกี้ลืมพูดไปAmp Force ทุกตัวนะครับตั้งแต่ V3 ZA3 เนี่ยไม่ได้เคยมีวงจร Post Filter Feedback Post Filter Feedback คืออะไร Post Filter Feedback คือวงจรป้อนกลับจากทางหลังจากภาค Filter Output เนี่ยที่ป้อนกลับมาในภาค Input ของภาคขยายเสียง Class D เพื่ออะไรเพื่อให้มันสามารถควบคุมโหลดลำโพงที่มันแปลเปลี่ยนไปมาได้ดีขึ้นForce ทุกรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น V3 ZA3 ไม่มีวงจรนี้นะครับเขาเรียกว่า Post Filter Feedback นะครับถามว่าวงจรนี้สำคัญยังไงวงจรนี้มีใน Vim Amp Pro มีใน White Link Amp ที่ใช้ชิป TPA 325เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะทราบได้ว่ามีดีกว่าไม่มีถูกไหมเพราะ Vim Amp ตัวแรกไม่มีวงจรนี้ Vim Amp Pro มี White Link Amp มีแสดงว่าไอ้วงจรเนี้ยเป็นของที่ควรจะมีนะครับ Post Filter Feedback เนี่ยนะครับ PFB เราไปดูข้อมูลพื้นฐานเอาเร็วๆนะคร่าวๆของตัว Force V3 Mono นะครับถ้าคุณจะเอา V3 Mono ที่มี Power Supply 48 โวลต์ 5 แอมป์มาด้วยเนี่ยนะครับราคานี้$140 US นะครับประมาณ 5,000 บาท 4,000 ปลายๆนะครับHolisite เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ก็ขายราคาประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นที่มี Power Supply มานะ Power Supply 48 โวลต์ 5 แอมป์นะครับRate Output บอกว่า240 วัตต์อันนี้คงวัดที่4โอห์มนะครับคงวัดที่4โอห์มคือวัดกันที่เต็มๆเลยเพราะว่าเว็บไซต์ Audio Science Review เนี่ยนะครับเว็บไซต์นี้เขาก็วัดค่ากำลังขับออกมาเนี่ยกำลังขับอย่างที่ควรจะเป็นนะอย่างที่ควรจะเป็นคือใช้มาตรฐานแบบคนไฮไฟนะครับก็ถ้าที่4โอห์มเนี่ยได้ประมาณ192 วัตต์นะครับอันนี้คือวัตต์แท้นะที่เราเรียกว่าวัตต์แท้เนี่ยถ้าโหลด8โอห์มได้ประมาณ98 วัตต์ผมตีง่ายๆว่า100 วัตต์กับ200 วัตต์นะครับคือถ้าเราจะดูว่า V3 Mono เนี่ยมีกำลังขับ RMS นะครับกำลังขับจริงๆกำลังขับที่ใช้งานได้เป็น Music Watt นะเป็น Music Power นะไม่รวมความเพี้ยนไม่รวมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยตีง่ายๆถ้าโหลด8โอห์ม100 วัตต์เต็มๆนะ100 วัตต์ RMS ถ้าโหลด4โอห์มก็คือเบิ้ลเป็นเท่าตัวก็คือ200 วัตต์
เข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับส่วนตัวเลขผู้ผลิตเขาจะบอกมากี่วัตต์แล้วแต่เขาจะเคลมนะครับตัวนี้เนี่ยมีซ็อกเก็ตให้สามารถเปลี่ยนออปแอมได้เหมือนกันเหมือนใน ZA3 นะครับเปลี่ยนถอดซ็อกเก็ตเปลี่ยนได้ซ็อกเก็ตมาตรฐานไอตัวออปแอมมาตรฐานก็5532นะครับจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ Input มีให้เลือกทั้ง Balance RCA แล้วก็ XLR นะครับตัวนี้ก็มีดีไซน์กึ่งจะเป็น V3 นะบอดี้เป็นบอดี้ V3 คือเล็กๆหน้าแคบๆนะแล้วก็บอดี้ด้านข้างเอา ZA3 มาคือเป็นการผสมผสานระหว่าง V3 กับ ZA3 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับรุ่นก่อนหน้าทั้ง2รุ่นนะข้างหน้าก็ง่ายๆมีสวิตช์เลือก Input จะเอาช่องไหน XLR หรือ RCA ไอ้ตรงนี้เป็นปุ่มปิดเปิดเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดเพิ่มเติมนะประมาณนี้ไอ้ตัวเนี้ย Post Filter Feedback Technology อันนี้ไม่เคยมีใน Foxy รุ่นไหนมาก่อนนะครับรุ่นนี้คือรุ่นแรกที่มีวงจรนี้นะครับเขาดูมี Balance Input มี RCA Input เลือกได้มี2 Input นะครับก็ใช้งานสะดวกขึ้นแต่อย่างที่บอกนะเวลาใช้งานต้องใช้2ตัวนะครับเพราะมันเป็นโมโนมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับก็จุดเด่นอื่นๆก็ยังคล้ายๆกับแอมที่ผ่านๆมาของ Foxy นะก็ใช้คาปาซิเตอร์ของ Nichicon คาปาซิเตอร์ตัวเก็บจุฟิลเตอร์หลักคุณภาพดีใช้ของ Nichicon แล้วก็ในภาคที่จำเป็นจะต้องใช้แบบตัวเก็บจุชั้นดีก็ใช้ของ Vima ตัวเก็บจุ Vima ของเยอรมันนะครับแล้วก็ตัวขดลวดที่อยู่ในภาคฟิลเตอร์เอาท์พุตก็ใช้ Sumida Inductor ของญี่ปุ่นนะใช้ตัวเก็บจุเอลนาของญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับคร่าวๆคือใช้อุปกรณ์เกรดดีนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะอุปกรณ์เกรดดีไม่ได้แพ้รุ่นน้องไม่ว่าจะเป็น V3 Stereo หรือว่าตัว ZA3 ตัวนี้เนี่ยไส้ในอุปกรณ์ไม่ได้แพ้รุ่นน้องนะครับแต่มันบลิดโมโนมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นมันแรงมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับตัวชิปแอมก็ยังเป็น Texas Instrument TPA 325คืออย่างนี้ท่านผู้ชมไอ้ TPA 325ตัวเนี้ยไอ้ชิปแอมคลาสดีตัวเนี้ยนะครับ1ตัวมันเป็นชิปสเตอริโอคือ1ตัวมันเป็นซ้ายขวาคือเราใช้1ตัวมันทำงานเป็นสเตอริโอได้เหมือนใน V3 นะหรือใน ZA3 แต่ใน V3 โมโนเนี่ยใน1ตัวเขาเอา2 channel เนี่ยมาบลิดคือมันบลิดมาจากโรงงานเลยมาบลิดโมโนคือเอา2 channel ให้มันทำงานเหลือ channel เดียวเพราะฉะนั้นกำลังขับมันก็เลยสูงกว่าแอมทุกตัวของ Foxy ที่ผ่านมานะครับมีอะไรที่น่าสนใจอีก Input เนี่ยช่องบาลานซ์เนี่ยรับ Input ได้ทั้ง XLR แล้วก็ TRS เขาเรียกว่า Combo Jack นะครับมีขั้วเป็น Combo Jack คือจะเสียบ TRS เข้าไปก็ได้นะครับเผื่อจะรับจากพวก Audio Interface อะไรพวกนี้นะครับที่พวก Audio Interface บางทีขั้วต่อบาลานซ์ของเขาเป็น TRS นะที่เหลือก็เป็นสเปคนะท่านผู้ชมไปหาอ่านเอาได้ในเว็บของเขานะครับก็รองรับลำโพงตั้งแต่2 โอห์มไปจนถึง8 โอห์มนะครับลำโพงที่แนะนำนะครับแล้วก็ตัว Input นะถ้าเป็นช่อง TRS หรือว่า Balance Input เนี่ยนะครับเกณฑ์ขยายอยู่ที่20เดซิเบลนะครับถ้าเป็นช่อง RCA Input เนี่ยเขาจะให้เลือกเลือกเกณฑ์ขยายได้ว่าจะเอาที่25เดซิเบลหรือ31เดซิเบลการที่แอมเนี่ยสามารถปรับอัตราขยายได้เนี่ยมันมีข้อดีคือเวลามันไปแมชกับปรีแอมอื่นๆมันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นคืออยู่ที่ว่าถ้าปรีมาแรงเราก็ปรับตรงนี้ให้มันเบาถ้าปรีมาเบาเราก็ปรับตรงนี้ให้มันแรงมันก็ยืดหยุ่นสามารถแมชกับปรีอื่นๆปรีแอมอื่นๆหรือว่าอินทิเกรตปรีเอาท์อื่นๆได้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่าบางทีคุณไปต่อพวกแดกที่มีแบบภาคปรีเอาท์ในตัวอะไรเงี้ยแล้วมันมาเบาเกินไปคุณก็มาเพิ่มเกณฑ์เป็น31เดซิเบลได้ก็ทำให้การแมทชิ่งมีความยืดหยุ่นมากขึ้นย้ำอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้จบเรื่องเทคนิคละเราไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับก็โฮลิไซขายอยู่ราคานี้นะครับราคาณปัจจุบันนะอาจจะรวมคูปองแล้วเนี่ยเป็นสินค้าประกันศูนย์ไทยนะครับ V3 Mono ราคานี้เนี่ยมาพร้อมกับ Power Supply 48 โวลต์ 5 แอมป์เรียบร้อยแล้วนะครับราคาศูนย์ไทยก็สั่งซื้อได้ที่ Holy Site นะครับเอาละกลับมาดูตัวจริงกันดีกว่าตัวจริงมันตั้งอยู่บนโต๊ะผมแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยผมมี100วัตต์อยู่ในมือผมมี200วัตต์อยู่ในมือเนี่ย200วัตต์ตัวละ 5,000 บาท
ผมมีแอมป์200 วัตต์อยู่ในมือ200 วัตต์ RMS นะครับไม่ใช่200 วัตต์แบบไก่กานะ200 วัตต์อยู่ในมือผมนะครับแล้วก็200 วัตต์นี่8โอห์มนะถ้าเป็น4โอห์มเนี่ยผมมีข้างละ200 วัตต์รวมทั้งหมด400 วัตต์ท่านผู้ชมเราอยู่ในยุคที่เราสามารถถือแอมป์400 วัตต์ไว้ในฝ่ามือข้างเดียวได้400 วัตต์4โอห์มนะวัตต์แท้นะแต่วัตต์ที่ว่านี่คือวัตต์ที่วัดได้จริงๆนะไม่ใช่วัตต์แบบโมเมกันขึ้นมาเองนะเนี่ย200 วัตต์8โอห์ม400 วัตต์4โอห์มที่อยู่ในฝ่ามือได้นะครับก็คราวนี้เนี่ยแรงเยอะแล้วเป็นยังไงก็ถ้าเกิดคนที่เคยฟังแอมป์ของ Forsy มาผมบอกก่อนเลยไอตัวเนี้ยไม่ได้เป็นรองทั้ง V3 ไม่ได้เป็นรองทั้ง ZA3 ถามว่ารู้ได้ไงผมมีทุกตัวไงผมจับมาลองหมดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่ได้มีดีแค่กำลังเสียงก็ดีกว่าด้วยนี่ครับกล่องที่ใส่ V3 โมโนมานะครับกล่องหนึ่งคือ1เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมไปซื้อไปใช้ในระบบสเตอริโอต้องซื้อ2กล่องนะครับต้องซื้อ2กล่องนะ V3 Mono Redefine Hi-Fi and Unmatched Value นิยามใหม่ของ Hi-Fi ในความคุ้มค่าที่หาใดเปรียบไม่ได้อันนี้แปลเป็นไทยนะประโยคนี้นะกล่องก็ไม่มีอะไรนะอันนี้เป็นกล่องเฉพาะรุ่นเลยนะครับกล่องเฉพาะรุ่นตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ตัว power supply ใหญ่นะครับกล่องก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับนี่แต่ตัวเนี้ยตอนที่ส่งมากล่องหนักนะคือผมตอนแรกคิดว่าเครื่องเล็กๆไม่น่าจะหนักนะโอ้หนักนะกล่องมันหนักเลยอะนี่มันหนักตัว power supply เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้แล้วมันมาไงวะมันเป็น2ชั้นอะเนี่ย power supply ตัวเท่านี้ตัวเท่าบ้านเนี่ยนี่เขาแยกสายไฟมาสายก็ยาวเหลือเกินแต่สายยาวๆนี่ผมบอกเลยว่าดีนะผมไม่เก็บสายแล้วกันนะอย่างมาเงี้ยเนี่ยสายเขาพันมันดีๆแหละเนี่ย power supply มาท่าเนี้ยนะครับเบลเลอร์เลยเนี่ยหนักนะ power supply นะเป็นสวิตช์โหมด power supply นะครับ input 120 ถึง 240นะคือใช้งานได้ทั่วโลกนะครับเอาพุท48 โวลต์ DC นะครับ5แอมป์นะจ่ายกำลังได้240 วัตต์นะคือกำลังของไอ้ภาคจ่ายไฟนะครับนี่คือ1ข้างนะครับขั้วต่อเป็นสายไฟซ็อกเก็ตนี่ครับซ็อกเก็ต C7 นะครับสายไฟที่ให้มาก็เนี่ยเป็นขั้ว US นะยาวมันเลยพลุงพลังไปหมดแล้ววะนี่สายไฟที่ให้มากับตัว power supply ที่มากับใครที่ซื้อรุ่นที่มี power supply ผมแนะนำให้ซื้อรุ่น power supply มาเลยนะประมาณนี้เวลาใช้งานก็เสียบเนี่ยตรงนี้แหละนะครับสายที่ให้มายาวทั้ง2ฝั่งเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็ยาวยาวเฟ้ยเลยน่าจะ1.5 เมตรนะครับเนี่ยสาย AC เนี่ย1.5 เมตรแล้วก็ทางฝั่งที่เป็น DC out DC out ก็น่าจะอีก1.5 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นรวมความยาวทั้งหมดเนี่ยหัวอย่างนี้นะรวมความยาวทั้งหมดประมาณ 2-3 เมตรนะครับการที่มัน 2-3 เมตรดีมันจะได้ทำให้เวลาเราใช้งานนะครับเราจะได้วาง power supply เนี่ยนะครับเวลาเสียบใช้งานมันก็มีไฟขึ้นตรงนี้นะสีเขียวไฟเขียวนะครับการที่เอาสายยาวๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถวาง power supply ที่แบบคงจะกวนกระจายเลยเนี่ยเอาไปวางกันไกลๆเครื่องนะครับไม่เวลาวางอย่าไปวางใกล้ๆกันนะไอตัวเนี้ยตัวแบบส่งสัญญาณรบกวนเลยเพราะฉะนั้นควรเอาไปวางให้ไกลที่สุดนะครับนอกจากไกลตัวเครื่องเนี่ยอย่าไปใกล้เครื่องเสียงตัวอื่นบางคนบอกว่าอ๋อพี่ครับผมไปวางทับบนสตรีมเมอร์เลยคือไกลแอมแต่ไปใกล้ต้นทางก็ไม่ดีตัวเนี้ยเนื่องจากเนี่ยเขาให้สายยาวเฟ้ยมาแล้วนะวางให้มันไกลเครื่องที่สุดไกลเครื่องเสียงทุกตัวนะครับให้มันอยู่แบบเดียวๆของมันเลยการวางแยกออกไปมีข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวมันก็ระบายความร้อนดีขึ้นด้วยแล้วสัญญาณรบกวนที่ตัวมันสวิตช์โหมดวัสดุ240 วัตต์กวนกระจายแน่นอนนะต่อให้เขาดีไซน์มาดีแค่ไหนเนี่ยรอบข้างเนี่ยมันโดนกวนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยวางห่างๆนะอันนี้เตือนไว้ด้วยความปรารถนาดีนะครับมันอุตส่าห์ให้สายยาวมาแล้วเพราะฉะนั้นวางให้ไกลที่สุดนะครับแล้วเสียงจะดีเองส่วนตัวเครื่องก็เนี่ยเขามา2ชั้นเนี่ยไอ
นี่ก็ใส่เครื่องมาอย่างเงี้ยนะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่แน่ใจใส่อะไรมาผมมีอะไรตกหล่นไปอีกไหมนะไม่มีแล้วนะก็เป็นการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะตัวเครื่องมีแค่นี้แหละตัวเครื่องเล่นแล้วก็ไม่ใช่ตัวเครื่องเล่นตัวแอมแล้วก็ตัว power supply เมื่อกี้นะครับข้างล่างมีคู่มือมาให้อีกอันหนึ่งมั้งนะนี่คู่มือเล่มกระปิดหนึ่งนะครับประมาณนี้แค่นี้แหละเครื่องก็ใส่ถุงอันนี้มานะง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวเครื่องตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากสายเสยอะไรก็ไม่ได้ให้มาก็คือเป็นตัวกล่องpower supplyบวกสายไฟ AC input นะครับแล้วก็ตัวเครื่องแค่นี้เลยจบเรามาดูตัวเครื่องกันนะวิธีใช้ก็ง่ายๆครับคือตัวนี้เป็น power amp เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีตัวปรับเสียงคือเครื่องต้นทางที่ส่งมาเนี่ยตัวนี้มันจะปรับความดังที่ตัวมันไม่ได้เลยนะครับคุณจะต้องปรับความดังที่ต้นทางนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีแดกที่ปรับความดังเอาพุทได้นะครับนะหรือคุณจะต้องมีเครื่องเล่นมีสตรีมเมอร์ที่สามารถปรับความดังเอาพุทได้นะคุณถึงจะใช้กับตัวนี้ได้เพราะคือถ้าคุณเสียบตรงแล้วคุณปล่อยมาเต็มตรงเนี้ยมันก็ปล่อยเต็มเหมือนกันนะดังลั่นบ้านลำโพงทะลุออกมานะคุณจะต้องมีต้นทางนะครับเครื่องเล่นต้นทางไม่ว่าจะเป็นเพลเยอร์นะครับหรือจะเป็นแดกหรือเป็นปรีแอมที่สามารถปรับความดังได้นะครับถึงจะต่อเข้าที่ Input ใด Input 1ตรงนี้ได้นะครับข้างหน้าให้ดูข้างหลังก่อนแล้วกันว่ามีขั้วต่ออะไรบ้างนะครับไฟเข้าตรงนี้ไฟ48โวลต์เข้าตรงนี้นะครับเพราะสปายเมื่อกี้เข้าตรงนี้ต่อออกลำโพงนะครับบวกลบชัดเจนเนี่ยแดงดำนะต่อให้ถูกนะครับนี่เป็นฝั่ง Input นะเลือกได้ระหว่าง XLR อันนี้จะฟิกเกนคือปรับเกณฑ์ไม่ได้ปรับเกณฑ์ขยายไม่ได้นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่20เดซิเบลใช่ไหมทางด้านนี้เป็น Single End Input นะครับสำหรับที่ต้นทางมาเป็น Single End ก็เข้าช่องนี้ถ้าเป็น Single End Input นะครับเขามีให้เลือกระหว่าง25เดซิเบลกับ31เดซิเบลก็คือเป็นเกณฑ์ของภาคขยายข้างในนะครับถ้าสัญญาณต้นทางมาแรงพอสำหรับคนที่ไม่รู้เลยพี่ครับผมจะเริ่มจากตรงไหนดีผมแนะนำให้คุณเริ่มที่25ถ้าคุณปรับแล้วรู้สึกโอ้โหต้องเร่งวอลลุ่มเยอะมากนะเร่งวอลลุ่มจนโอ้โหต้องเร่งเยอะเกินไปก็ให้ปรับไปที่นี่แทนเพื่อเพิ่มเกณฑ์ขยายของนี่แสดงว่าต้นทางของคุณสัญญาณมาอ่อนไปนะครับแต่ถ้าคุณปรับมาที่25แล้วมันกำลังดีแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรตรงนี้ก็เลือกไว้ที่25นะครับนะเข้าใจตรงกันนะหลังจากเชื่อมต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาด้านหน้านะครับก็มาด้านหน้าก่อนอื่นเลือกที่นี่ก่อนว่าด้านหลังเนี่ยคุณเชื่อมตรงนี้หรือคุณเชื่อมตรงนี้คุณเข้าที่ XLR in หรือคุณเข้าที่ RCA in นะครับเนี่ย XLR ที่เป็นบอกเป็นคอมโบแจ็คคือรับได้ทั้ง XLR หรือว่ารับได้ทั้ง TRS นะครับ TRS ก็เสียบเข้าตรงกลางนี่เลยนะครับพอจากนั้นคุณก็มาเลือกว่าคุณต่อเข้า Input ไหนถ้าคุณต่อ RCA ก็เลือกไปที่ RCA ต่อเข้า XLR ก็เลือกไปที่ XLR ตรงไปตรงมาอันนี้ง่ายนะครับแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะแยะนะครับต่อจากนั้นพอคุณเชื่อมต่ออะไรเสร็จทั้งหมดก็เหลือแต่ power on นะครับของเดิมมันจะ off อยู่ลืมไปก่อนเสียบไฟให้เลื่อนมาที่ off ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะก่อนจะเสียบไฟตรงนี้ให้เลื่อนสวิตช์ตรงนี้มาที่ off ก่อน off คือปิดนะครับสวิตช์เปิดปิดตัวนี้เลื่อนได้2ค่าคือออโต้กับออนนะครับถ้าคือสังเกตไหมตัวนี้ไม่มีทริกเกอร์อินเหมือน ZA3 ทริกเกอร์คือเป็นสัญญาณทริกเกอร์จากต้นทางจากปรีแอมจากเครื่องเล่นเพื่อให้มันเครื่องมันเปิดตามๆกันตัว V3 Mono เนี่ยมันแอดวานซ์ไปกว่านั้นมันพัฒนาไปกว่านั้นมันไม่ต้องมาเชื่อมทริกเกอร์เลยละนะครับมันจะมีวงจรที่ตรวจจับสัญญาณที่วิ่งเข้ามาทางช่องใดช่องหนึ่งนะครับถ้าเราเลือกไปที่ออโต้นะครับสมมุติจากออฟเนี่ยเลือกไปที่ออโต้เมื่อไม่มีสัญญาณเข้ามาต้นทางไม่ได้ส่งอะไรมามันจะยังไม่เปิดเมื่อไหร่ที่เราเริ่มส่งเสียงมาคือเปิดเสียงมาจากปรีแอมมาจากอะไรเงี้ยมีเสียงเข้ามาปุ๊บถ้าตรงออโต้เนี่ยมันจะเปิดเองอัตโนมัติมันจะเปิดเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปต่อสายทิกเกอร์อะไรมันมีตัวเซ็นเซอร์วงจรเซ็นเซอร์สัญญาณเสียงขาเข้า
ถ้ามีสัญญาณมามันออนเองเลยหรือถ้าเราขี้เกียจไปวุ่นวายกับตรงนี้ก็ออนไปเลยดันขึ้นไปบนสุดมันก็จะออนตลอดเวลาเหมือนปิดเปิดอันนี้ปิดอันนี้เปิดง่ายๆนะครับแต่ถ้าจะให้ตัวนี้มันเปิดตามกันกับสัญญาณต้นทางก็ให้ปรับไปที่ออโต้เสมือนกับว่าเรามีการเชื่อมต่อสัญญาณทริกเกอร์แต่อันนี้มันเป็นทริกเกอร์โดยสัญญาณเสียงโดยตรงอะไรประมาณนี้นะครับให้ดูใกล้ๆชัดๆ on off นะครับออโต้ on ตรงนี้เป็นไฟ LED สีส้มเวลามันเปิดใช้งานไฟส้มๆเล็กๆเนี่ยมันก็จะติดสว่างขึ้นมานะครับให้เราเห็นเป็นว่ามันแอคทีฟอยู่แค่นี้เลยครับการใช้งานมันเรียบง่ายแค่นี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยตอนใช้งานเนี่ยผมได้เอาไปลองเชื่อมต่อกับตัว preamp รุ่น P4 ของ Forsy นะครับคือผมมองว่าก่อนหน้านี้ Forsy เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำ preamp ที่เป็นจริงเป็นจังออกมาเลยเขาอาจจะมี preamp ออกมารุ่นหนึ่งแต่แบบว่ามันก็ไม่ได้ไฮไฟมากหรืออะไรเงี้ยแต่พอหลังจาก V3 Mono ออกมาเนี่ยภายในเวลาไม่นานนะครับ Forsy ก็ออกตัว preamp ที่แบบว่าเป็น preamp ที่มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสมก็เป็น preamp จริงๆคือไม่มี digital in เลยมี analog in 3 ช่อง output 1 ช่องแล้วก็ปรับเกณฑ์ได้มีรีโมทคอนโทรลอะไรเงี้ยก็คือนั่นก็คือ Forsy P4 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในตอนที่ผ่านมาหรือว่าในคลิปที่ผมตัดแยกไปนั่นเองนะครับให้ดูข้างๆเครื่องนะนี่ก็เป็นช่องระบายความร้อนนะอันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากรุ่น ZA3 ประมาณนี้นะครับตอนใช้งานกับ P4 เนี่ยผมปรับเกณฑ์ที่ P4 ไปที่3เดซิเบลที่ตัว preamp P4 ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะคือเบาสุดเลยปรับที่3เดซิเบลแล้วก็ปรับที่เนี้ยที่หลังเครื่องตัวเนี้ยไปที่25เดซิเบลคือเบาสุดทั้งคู่ผมว่าเกณฑ์มันแรงพอนะที่เบาสุดของทั้ง P4 เบาสุดของทั้งตัว V3 Mono เนี่ยแรงพอแรงเหลือเฟือเลยนะครับแรงพอแต่ว่าผมจะพูดว่าแรงพอสำหรับทุกซิสเต็มก็จะพูดไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับลำโพงด้วยถ้าคุณใช้ลำโพงที่มีความไวต่ำกว่าที่ผมใช้ก็อาจจะต้องเลื่อนเกณฑ์ให้มันดังขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น6เดซิเบลหรือ9เดซิเบลที่ P4 หรือว่าเลื่อนจาก25เป็น31เดซิเบลที่ตัว V3 Mono นะครับอีกอย่างนึงที่จะเตือนไว้ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเลื่อนเกณฑ์ไปที่ไหนนะ2ข้างคุณต้องเลื่อนเหมือนกันนะครับถ้า25ซ้าย25ขวาก็ต้องเลือกเหมือนกันเดี๋ยวจะความดังมันจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะแต่ว่ามาเตือนกันไว้ก่อนเพราะเผื่อบางคนพลาดจังหวะที่ต่อสายแล้วอาจจะไปเลื่อนว่าทำไมเสียงซ้ายขวามันดังไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นพื้นฐานเลยนะเบสิกไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับแค่มาเตือนกันเฉยๆนะผมได้ไปใช้ไอตัว V3 Mono เนี่ยครับขับลำโพงรุ่นใหม่ของ Clips ลำโพงรุ่นใหม่ของ Clips คือตัว R60M นะครับ R60M เป็นลำโพง2ทาง driver 6 นิ้วตัวเสียงแหลมเนี่ยเป็นทวิตเตอร์อลูมิเนียมแล้วก็มีฮอร์นมีปากฮอร์นอยู่ตัวลำโพงเนี่ยมีความไวพอสมควรนะประมาณ93เดซิเบลก็ผมลองใช้กับ V3 Mono เพราะว่ามันเป็นลำโพงที่ค่อนข้างใหญ่ไดเวอร์6นิ้ว2ทางอะไร6นิ้วครึ่ง2ทางนะครับลองไปฟังกันดูช่วงแรกเนี่ยผมจะดูว่าตัวแอมป์เล็กๆอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดเพลงที่มันมีลักษณะค่อนข้างมีไดนามิกนะครับมันจะเป็นแทร็กโซโล่กลองนะมาจากแผ่นทดสอบของNordos นะครับมันจะเป็นแทร็กโซโล่กลองธรรมดาก็คือเขาคงอัดกลองจริงๆกลองสดมานะครับลองไปฟังกันดูนะว่าข้อดีของ Amp Class D ที่ว่าสามารถตอบสนองเสียงได้อย่างฉับไวอะไรเงี้ย Damping Factor ดีๆสามารถหยุดการกระพือของวูฟเฟอร์ได้ดีๆอะไรเงี้ยลองฟังแล้วเป็นยังไงลองไปฟังกันดูนะสั้นๆนะครับสั้นๆนะก่อนที่จะไปลองฟังอีก2ตัวอย่างนะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปคุยกันว่านอกจากเรื่องของเสียงนอกจากเรื่องของฟังก์ชันนั้นเนี่ยมีอะไรที่ผมใช้งานตัวนี้แล้วเป็นข้อสังเกตบ้างมีอะไรจะมาเตือนจะมาย้ำมาบอกมาย้ำให้เป็นจุดสังเกตกันบ้างนะครับลองไปฟังดูว่า V3 Mono ขับลำโพง2ทางของ Clips นะครับ R60M นะครับกับแทร็กที่เป็นแทร็กโซโล่กลองจะเป็นยังไงนะครับ
ประมาณนี้ เดี๋ยวเป็นแนะนำซิสเต็มแป๊บหนึ่งในซิสเต็มนี้นะครับนี่คือลำโพงคลิปรุ่นใหม่ของคลิปนะ R60M นะครับเป็นลำโพงความไวสูงที่เสียงใช้ได้นะเสียงมันนิ่งมากตัวไดเวอร์ก็เนี่ย6 นิ้วครึ่งนะมีฮอร์นปากแตรอันเบลเลอร์เลยนะเป็นลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงเบสรีเฟล็กนะครับด้านหลังเป็นท่อเปิดท่อก็เป็นฮอร์นนะตัวท่อก็เป็นปากแตรนะท่อปากแตรใหญ่เลยเพราะฉะนั้นรีเฟล็กไอเบสที่มาจากพอร์ตรีเฟล็กพอร์ตของลำโพงคู่นี้มันจะไม่ได้เน้นเสียงกระทุ้งมากเสียงมันค่อนข้างแบบผ่อนไปตามฮาร์โมนิกของความถี่ต่ำนะมันจะไม่ใช่เบสแบบกระทุ้งนะซิสเต็มที่ใช้นะต้นทางเนี่ยผมเล่นมาจากตัว Emerson Analog นะตัวนี้คือเน้นง่ายนะสตรีมมาแล้วก็เข้าที่ไอตัวกลางสุดที่เป็นเห็นปุ่มส้มๆนะไอ้นั่นก็คือ Forsy P4 นะครับแล้วก็ขนาบข้างนะข้างๆของ Forsy P4 ที่มีวางบนแท่นไม้เล็กๆนะครับอันนั้นก็คือ V3 Mono ทั้งคู่นะครับส่วนในขวาสุดที่อยู่ใกล้ๆ Turntable อันนั้นเป็น Forsy Box X5 เป็น Prefono นะผมมาต่อทั้งหมดเนี่ยเข้าที่ P4 นะครับไอ้ซ้ายมือเครื่องเงินอันนั้นก็เป็นเครื่องเล่น CD นะครับ FiO DM13 คือซิสเต็มเนี้ยผมฟังได้ทั้งสตรีมจากสตรีมคือเข้า input 1ตัวจาก CD FiO DM13 ตัวเงินเข้า input 2ของ P4 แล้วก็ตัวมาจากตัว Phono Box X5 เข้าทาง input ช่องที่3ของ P4 เห็นไหมซิสเต็มเนี้ยผมฟังได้จากทั้ง3ซอร์สเลยคือดิจิตอลสตรีมดิจิตอล CD แล้วก็ไอตัว Turntable นะครับเมื่อกี้คือตัวอย่างวันนี้เอาง่ายไว้ก่อนคือทุกอย่างเปิดมาจากสตรีมหมดนะครับก็สตรีมมาจากแผ่นทดสอบเสียงแผ่นแรกนะครับของ Nordos ปกขาวๆนะหลังเขามีปกสีดำแล้วก็เป็นแทร็กโซโล่กองธรรมดาอันนี้เพื่อจะเอาสปีดนะดูด้วยว่าแอมอย่างเงี้ยมันขับเวลามันเจอลำโพง6 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เกินกำลังมันมากนะเพราะมันมี100 วัตต์ที่8 โอห์มใช่ไหม200 วัตต์ที่4 โอห์มเพราะนั้นเหลือสำหรับลำโพงไซส์นี้นะครับเปิดได้ค่อนข้างดังเลยนะแต่เมื่อกี้ผมอัดเสียงมาประมาณหนึ่งของจริงเหมือนเช่นเคยนะของจริงเสียงดีกว่าที่ฟังเมื่อกี้เยอะอย่าถามเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ประเมินไม่ถูกแต่ดีกว่าชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาผมเอาอัดเสียงมาให้ฟังแบบนี้ให้ฟังแค่เป็นไอเดียนะครับแค่เป็นไอเดียไม่ได้ว่าจะให้เอาไปอ้างอิงนะของจริงดีกว่านี้นะครับหรืออาจจะแย่กว่านี้ถ้าเซตอัพไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับอีกเพลงหนึ่งที่ผมจะให้ฟังเนี่ยคือผมจะให้ฟังว่าเวลาเราฟังแอมที่เป็นโมโนเนี่ยเวลาเขาบอกว่า channel separation ดีเนี่ยมันดียังไงนะครับ channel separation คือการแยกช่องสัญญาณซ้ายขวาคือเวลาพวกภาคขยายเสียงถ้ามันรวมอยู่ในแท่นเดียวกันอ่ะคือซ้ายขวามันรวมอยู่ในแท่นเดียวกันเนี่ยคนออกแบบมันจะมีความยุ่งยากตรงที่ว่าเขาต้องดีไซน์ให้ซ้ายกับขวาเนี่ยมันไม่กวนกันเองท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าการที่เราเดินแผ่นไอ้ลายวงจรนะสมมติ channel ซ้ายเดินแบบนี้ channel ขวาเดินเงี้ยแล้วเอาไอ้ลายวงจรเนี่ยมาใกล้ๆกันอ่ะช่องสัญญาณซ้ายช่องสัญญาณขวาถ้ามันมาใกล้กันนะเชื่อไหมว่ามันจะเกิดการเขาเรียกว่า cross talk channel cross talk ก็คือการข้ามช่องสัญญาณหมายความว่าการแยกซ้ายแยกขวาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับไปรบกวนกัน 100% หรอกแต่มันจะทำให้การแยกมิติเสียงสเตอริโอเนี่ยมันด้อยลงแต่การที่ภาคขยายเสียงหลักของเราเนี่ยมันแยกซ้ายไปเลยแยกขวาไปเลยเห็นไหมมันอยู่คนละแท่นเลยคือไม่ใช่ว่าวงจรมันอยู่ใกล้ๆกันมันแยกซ้ายแยกขวาอิสระไปแบบเนี้ยข้อดีของมันคือ channel separation คือการแยกช่องสัญญาณซ้ายขวาแทร็กต่อไปเนี้ยเป็นเพลงแจ๊สบรรเลงที่มันจะมีเรื่องของพิติการวางพิติผมนอกจากเรื่องของน้ำเสียงสมดุลเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องของการแยกช่องสัญญาณลองไปสังเกตกันดูนะ
เป็นไงครับพอได้นะสำหรับแอมราคาแค่เนี้ย2ตัว100 วัตต์8 โอห์ม10,000เดียวนะแต่อย่างที่บอกนะปัญหาของ V3 Mono เนี่ยคือคุณต้องมี preamp คุณภาพค่อนข้างดีมาใช้กับมันซึ่งจริงๆแล้วผมมาลองแล้ว P4 เนี่ยดีพอที่จะใช้กับมันแต่สำหรับคนที่มีตอนตอนที่รีวิว P4 เนี่ยมีคนมาถามผมว่าใช้กับ power amp ตัวใหญ่ได้ไหม คือไอ้พวกแอมปรีแอม2ตัวเนี้ยนะไอ้ลูกเจี๊ยบ3ตัวตรงกลางเนี่ย3ตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับท่านผู้ชมอย่าไปเห็นขนาดมันเล็กแล้วคิดว่าสมรรถนะมันจะเล็กไปด้วยนะเมื่อกี้ฟังดูสมรรถนะมันเล็กไหมล่ะนะครับคือเช่นกันนะมีคนถามผมว่าตอนที่รีวิวปรีแอม P4 เนี่ยมันจะเอาไปใช้กับ power amp ตัวใหญ่ได้ไหมได้ถ้าสเปคมันไปด้วยกันได้นะคือเวลาเราใช้พวกนี้ไม่ได้ดูที่ขนาดนะต้องดูที่สเปคทางไฟฟ้านะครับ นะครับอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีคนมาถามเนี่ยไอV3 โมโนตัวเล็กๆเนี่ยไปใช้กับปรีแอมตัวใหญ่ได้ไหมนะกลับกันนะ ใช้ได้ถ้าสเปคทางไฟฟ้ามันเข้ากันได้อีกคำถามบางคนอาจจะสงสัยว่าตัวนี้เนี่ยเสียงดีกว่า V3 ไหมเสียงดีกว่า ZA3 ไหมผมลองแล้วเหมือนกันเพราะผมมีทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเสียงดีกว่า V3 แบบขาดแล้วก็เสียงดีกว่า ZA3 แบบชัดเจนเช่นกันนะครับอันนี้ไม่ต้องให้บอกผมลองแล้วนะครับคือไม่ใช่มีแต่กำลังอย่างเดียวเสียงดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยเล่นแอมของ Foxy เลยแล้วอยากจะลองตัวแรกเลยนะลองดูได้ว่าแอมคลาสดีเดี๋ยวนี้มันทำได้ดีแค่ไหนคุณกำเงิน 10,000 บาทแล้วสั่ง2ตัวนี้มาเล่นได้เลยนะครับนะประมาณนี้แล้วอีกอันนึงหลังจากที่ได้ลองมาแล้วเนี่ยมีอยู่นิดนึงครับที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมควรจะทราบไว้เป็นข้อมูลก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อมันมาโอเคเรื่องเสียงผ่านละนะครับสำหรับผมเนี่ยราคา 10,000 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มถ้าคุณมองในแง่ของเสียงแบบ 100% นะหรือว่าในแง่ของความยืดหยุ่นในการใช้งานเนี่ยอย่างที่บอกมี input ทั้ง RCA มี input ทั้ง XLR แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากวงจรข้างในมันไม่ใช่ fully balance ไม่ใช่บาลานซ์แท้เพราะฉะนั้นเวลามันรับจากช่องบาลานซ์เข้าไปเนี่ยมันจะไปแปลงเป็น single end นะแต่ข้อดีของมันคือมันทำให้คุณต่อสาย input ได้ยาวขึ้นเพราะว่าสัญญาณบาลานซ์เนี่ยจากปลายทางที่เป็นบาลานซ์คุณมาเข้า input บาลานซ์เนี่ยมันจะเป็นบาลานซ์แท้ตลอดเพราะนั้นตลอดเส้นทางมันจะสามารถต่อสายได้ยาวๆโดยที่ไม่ต้องกลัวสัญญาณรบกวนอะไรเงี้ยนี่เป็นข้อดีของการมี input แบบบาลานซ์นะครับจุดที่ผมคิดว่าแหมมันเป็นข้อจำกัดนะหรือว่าอาจจะเรียกว่าข้อด้อยก็ได้อะคือขั้วต่อลำโพงมันเล็กมากเล็กไปอ่ะผมคิดว่าแหมมันทำให้เวลาเราต่อสายพวกถ้าเกิดคุณเป็นบานาน่าเข้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกบานาน่าก็เสียบนี่เลยถูกไหมแต่ถ้าคุณเป็นหางปลาเนี่ยถ้าเป็นหางปลาใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกได้แล้วก็มีโอกาสที่ไอ้ขั้วเล็กๆแบบนี้นะครับมันจะคุณจะสมมติหางปลาคุณแบบเป็นแบบหนาๆนะครับเนี่ยคุณใส่เข้าไปแล้วคุณจะบิดให้มันแน่นเนี่ยแล้วถ้ายิ่งสายลำโพงคุณใหญ่ๆระวังมันช็อตระวังมันมาแตะกันนะครับระวังมันขยับจนมันมาแตะกันอันนี้ก็ให้ระวังไว้แล้วก็ผมคิดว่าตรงเนี้ยถ้าคุณจะพยายามขันให้มันแน่นอ่ะผมกลัวมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะมันเป็นพลาสติกบางๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้งานได้แต่ให้ระวังเป็นพิเศษแต่ถ้าคุณเป็นบานาน่าเสียบปุ๊บเข้าไปในนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นหางปลาจะต้องระวังนิดนึงนะเชื่อมต่อเสร็จอาจจะต้องหาอะไรมาขั้นนะกันมันแบบมันคลอนแล้วไปช็อตกันนะอันนี้ให้ระวังไว้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะอันเนี้ยผมเตือนเป็นการส่วนตัวเลยเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยเป็นจุดยึดชิปตัว amplify ชิป amp class D ของมันนะคือตัวเนี้ยมันใช้ตัวถังทั้งหมดของมันเนี่ยนะครับเป็นแผ่นระบายความร้อนคือเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าพี่เอ็มผมเคยได้ยินมาว่า amp class D มันไม่ร้อนนะใช่ถ้าบอดี้มันใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยบอดี้มันเล็กคือเขาพยายามออกแบบให้มันคอมแพคเขาก็เลยใช้ทั้งตัวของมันเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นแผงระบายความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยตัวนี้มันจะค่อนข้างร้อนมากร้อนถึงร้อนมากนะครับถามว่าร้อนแค่ไหนนะครับถามว่าร้อนแค่ไหนร้อนกว่า ZA3 แม้ว่าผมจะเอา ZA3 ไปบลิดโมโน ZA3 ก็ร้อนน้อยกว่าเพราะว่าบอดี้ ZA3 มันใหญ่กว่านี้ประมาณนี้เลยนะครับนะบอดี้มันใหญ่ก็เหมือนคุณมีแผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยให้ระวังเรื่องความร้อนท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าคือมันใช้บอดี้เป็นแผงระบายความร้อนแต่ว่าขามันเตี้ยมากเห็นไหม
ขามันแบบเตี้ยมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณวางไปเฉยๆเนี่ยมันทำให้ข้างล่างเนี่ยอากาศมันไม่โฟลว์ผมเนี่ยต้องเอาก้อนไม้อันนี้เป็นก้อนไม้ท่านผู้ชมไปหาอะไรก็ได้มาลองให้มันลอยจากพื้นสูงขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้อากาศมันไหลเข้าไหลออกได้นะครับเนี่ยยกมันให้สูงขึ้นมานั่นแหละนะครับนะอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำนะยกคุณก็เว้นที่ตรงกลางไว้ยกหน้ายกหลังนะครับเนี่ยคือจริงๆแล้วอะถามว่าไม่ยกเป็นไรไหมผมยังไม่เคยเจอว่ามันเป็นไรคือมันอยู่กับผมเนี่ยมันยังไม่เคยร้อนจนแบบตัดไปหรือว่ามีอะไรนะแต่ว่ามันร้อนมากจนน่ากลัวคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เวลามันร้อนมากๆอะระยะยาวผมไม่แน่ใจว่ามันจะทนทานหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถช่วยมันระบายความร้อนอย่างที่ควรจะเป็นได้อะก็ควรจะทำนะครับก็ควรจะทำก่อนอื่นยกก็อย่างเห็นว่าตามในภาพเนี่ยผมหาอะไรมายกมันนะยกหน้ายกหลังข้างล่างมันจะได้โฟลว์แต่คราวนี้มันยังไม่พอเราเปิดไปสักพักนึงเนี่ยผมเนี่ยเอามือลองไปแตะดูนะผมรู้สึกว่ามันร้อนจนแบบว่าแตะได้ไม่นานนะครับผมก็เลยเอาเนี่ยไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยที่เป็นอินฟราเรดเนี่ยยิงไปที่ตัวมันเนี่ยผมวัดได้ประมาณคือแต่ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในห้องแอร์เนี่ยไอ้ปัญหานี้จะน้อยลงนะแต่ผมเผื่อสำหรับท่านผู้ชมที่เวลาคุณฟังเพลงอ่ะแล้วคุณไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศนะเนี่ยแม้ว่าคุณจะวางเครื่องแบบโล่งๆอย่างนี้ก็ตามนะถ้าคนที่มีเครื่องปรับอากาศโอเคจบอยู่ในห้องเปิดแอร์อย่างนี้จบแต่ถ้าคุณฟังมันในห้องที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศนอกจากคุณจะวางในที่โล่งแล้วเนี่ยคุณจะต้องวางยกให้มันลอยจากพื้นนะครับ2ผมอะในระหว่างใช้งานคือไม่ได้เปิดดังมากเปิดประมาณกลางๆเนี่ยผมเอามือไปจับเนี่ยมันร้อนจนถึงขั้นจับไม่ได้ผมก็เลยอันนี้ยิงดูได้อุณหภูมิประมาณ45องศานะครับ45องศาเนี่ยถือว่าร้อนไปหน่อยสำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงแบบนี้นะครับระยะยาวไม่น่าจะเป็นผลดีสักเท่าไหร่ผมก็เลยไปหาวิธีการระบายความร้อนให้มันผมไม่เจอว่าฟอร์ซี่เนี่ยเขาได้มีพัดลมระบายความร้อนที่ทำมาสำหรับแอมรุ่นนี้โดยเฉพาะถ้าคุณไปเปิดในเว็บของฟอร์ซี่มันจะเป็นพัดลมเนี้ยขายตัวหนึ่งผมซื้อโฮลิไซมาน่าจะ400 บาทประมาณนี้แหละนะครับมันเป็นพัดลมแบบบัตเลสนะครับก็คล้ายๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นแหละแต่ผมคิดว่าตอนแรกผมตัดสินใจซื้อของฟอร์ซี่มาผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกมาแล้วเพราะว่าตรงนี้มันมีขายางมาด้วยนะครับมันมีขายางมาแล้วก็มันใช้ไฟจากพอร์ต USB Type C แล้วผมก็คิดว่าฟอร์ซี่ถ้าฟอร์ซี่เลือกมามันน่าจะดีเพราะว่าเขาอาจจะเลือกแบบที่มันไม่กวนเสียงเพราะมันจะต้องอยู่ใกล้ๆกันถ้าคุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ฟอร์ซี่เนี่ยเขาจะวางเครื่องแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าในรูปเนี่ยเขาในรูปที่ฟอร์ซี่เขาโปรโมทในเว็บเขาไม่รู้เขาคือทิศทางลมผมไม่แน่ใจว่าเขาวางให้มันเป่าขึ้นหรือเป่าลงแต่ผมลองมาหมดแล้วไม่เวิร์กนะครับไม่เวิร์กคือถ้าคุณวางแบบเนี้ยมันอาจจะดีขึ้นแต่นิดเดียวจาก45องศาอาจจะเหลือแบบ44อ่ะซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะไอ้พัดลมฟอร์ซี่ตัวนี้มันเบามากนะมันไม่ได้แรงนะมันเบามากผมเข้าใจว่าฟอร์ซี่เขาจงใจให้มันเบาแบบนี้เพราะว่าเขากลัวว่าเสียงมันจะดังเพราะว่าถ้ามันหมุนเร็วอะมากมันจะดังอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้ามันหมุนเร็วมากเดี๋ยวมันจะไปกวนวงจรข้างในผมก็เลยลองใช้งานอีกแบบนึงคือวางข้างบนนะคือยกพื้นขึ้นมาแล้วก็วางข้างบนเงี้ยแล้วก็ให้ลมอ่ะมันเป็นทิศทางที่ดูดขึ้นแบบนี้เพื่อระบายความร้อนออกจากบอดี้ของมันก็ดีขึ้นนิดเดียวจาก45นะตัวอย่างนะประมาณ45ก็เหลือประมาณ43หรืออะไรเงี้ยก็ยังเหมือนกับว่าการที่เอาอะไรไปบล็อกมันแบบนี้นะครับมันก็ยังได้ผลที่ไม่ดีเท่าที่ควรสุดท้ายผมเจอว่าวางแบบนี้ดีที่สุดครับคือวางข้างๆแล้วก็ให้เป่าลมจากพัดลมอันนี้ให้มันผ่านตัวมันไปคือพูดง่ายว่าพอตัวเครื่องมันเกิดความร้อนขึ้นมาสะสมขึ้นมาที่บอดี้ของมันเนี่ยเนื่องจากเครื่องมันเล็กมันก็เลยระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ผมคิดนะการที่มีพัดลมตัวเล็กเนี่ยเป่าให้ลมตรงนี้มันโฟลว์มันก็ลดจาก45เหลือ40เลยก็คือจากที่ว่าแตะค้างนานๆไม่ได้ก็คือแตะค้างได้แต่ก็ยังรู้สึกมันร้อนอยู่ดีแต่แตะค้างได้แล้วนะครับก็ใช้งานได้สบายใจขึ้นนะครับแต่สำหรับคนที่คิดว่าอย่างนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มได้มานิดเดียวต้องจ่ายแบบหลายร้อยมีอีกเวนึงผมมีพัดลมของ G-Su Live ตัวหนึ่งเป็นพัดลมแบบชาร์จแบตเตอรี่นะแล้วก็เสียบทาง USB ได้ด้วยใช้ไฟจาก USB ได้ด้วยตัวมันท่านนี้เป็นพัดลม DC เหมือนกันแล้วก็เป็นพัดลมที่พยายามคุยว่าเงียบนะครับคุณใช้แบบนั้นก็ได้ตัวเดียวแล้วก็เป่า
เป่าไปทางเป่าทั้ง2ตัวพร้อมๆกันเลยถ้าคุณใช้พัดลม6 นิ้วตัวนั้นคุณเป่า2ตัวได้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีกว่าไอ้นี่ด้วยนะแต่คุณอาจจะต้องหาที่วางหน่อยเพื่อไม่ให้เสียงจากพัดลมซึ่งมันดังกว่าไอ้นี้นิดนึงมันกวนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยถ้าเกิดคุณอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศห้องแอร์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเครื่องปรับอากาศมันก็ช่วยระบายความร้อนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับให้เป็นข้อสังเกตไว้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างร้อนมากเมื่อเทียบกับแอมคลาสดีตัวอื่นที่ผมเล่นมานะอาจจะเป็นที่บอดี้มันเล็กนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายรีวิว Forsy V3 Mono ด้วยการเปิดไฟล์เสียงจากสตรีมมิ่งนะครับสตรีมไฟล์ 312.8 เป็นเพลงแจ๊สของPatricia Barber นะครับอัลบั้ม Clicks อัลบั้มนี้อันเนี้ยจะให้ท่านผู้ชมฟังว่าเสียงที่มันเป็น High Res Audio เนี่ยมันมีแทบทุกเสียงเลยมีเปียโนมีเสียงร้องมีเสียงแบบเบสอะไรเงี้ยเวลามันเบสมันดึงตึงเงี้ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับเพื่อจะได้ฟังดีเทลรายละเอียดจากแอมตัวเล็กๆอย่างเงี้ยผ่านลำโพงตัว R60M ของคลิปนะลำโพงของคลิปตัวนี้ผมทราบคร่าวๆว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 18,000 นะครับก็ถือว่าเป็นลำโพงที่อีกเลเวลหนึ่งนะถ้าเทียบกับพวก Wafadel Diamond 12.1 อันนี้ก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 บวกลบนะลำโพงคู่นี้นะครับก็เป็นลำโพง6 นิ้วครึ่ง2 ทางความไวสูงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นลำโพงใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่อง damping factor อะไรของแอมก็สำคัญเช่นกันนะครับลองไปฟังกันดูแล้วก็ใครที่ชอบดูแล้วชอบใจตัวรีวิวตัว V3 Mono ตัวนี้ครับก็ผมขอคนละ1 ไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์ก็ได้ครับเอาเราไปฟังกันนะ Shall we dance on a bright cloud of music? Shall we fly? Shall we dance? Shall we then say goodnight and mean goodbye? Or perchance when the last little star has left the sky, shall we still be together with our arms around each other? And shall you be my new romance on the clear understanding that this kind of thing can happen? Shall we dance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  on a bright cloud of music? Shall we fly? Shall we dance? Shall we then say goodnight and mean goodbye? Or perchance
When the last little star has left the sky, shall we still be together with our arms around each other? And shall you be my new romance on the clear understanding that this kind of thing can happen? Shall we dance? Shall we dance? Shall we dance?ประมาณนี้ฟังเพลงกันเพลินเลยนะครับคือเวลาเราเทสแอมแบบคลาสดีอ่ะเวลาผมเห็นแบบคนใน YouTube เวลาเขาเทสแอมคลาสดีอ่ะเขาชอบไปเปิดเพลงมันๆเพลงโจ๊ะๆผมว่ามันง่ายไปนะคือแอมคลาสดีมันเก่งเรื่องกำลังอยู่แล้วใช่ไหมแอมคลาสดีมันดีเรื่อง damping factor อะไรอย่างงี้แล้วชอบไปเปิดเพลงเบสตุ้มตามอ่ะคือเวลาเราพูดถึงแอมคลาสดีบางคนจะคิดว่ามันได้อย่างเดียวใช่ไหมผมฟังแอมคลาสดีผมว่ามันไม่ได้มีแค่กำลังนะมันมีอย่างอื่นด้วยนะคือถ้ามันดีไซน์มาถูกต้องอ่ะหรือมันดีไซน์มาดีอ่ะผมก็ใช้ฟังฟังแจ๊สฟังกีตาร์ฟังคลาสสิกอะไรเนี่ยคือถ้ามันได้อ่ะนะมันไม่เกี่ยวคือหลายๆคนคือเคยได้ยินหลายคนบอกว่าแอมคลาสดีจะเอาไว้ใช้เหมาะกับแบบเพลงล็อกเพลงอะไรมันไม่จำเป็นเสมอไปนะก็เลยเอาเพลงแจ๊สมาเปิดให้ฟังนะครับ